หลายคนอาจเชื่อว่าแผ่นดินไหวเกิดจากแรงบีบอัดมหาศาลใต้โลกเพียงอย่างเดียวแต่ทว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังเปิดเผยความลับระดับจักรวาลที่เชื่อมโยงพายุสุริยะเข้ากับรอยเลื่อนใต้ดินผ่านระบบไฟฟ้าสถิตขนาดมหึมาที่เปลี่ยนโลกทั้งใบให้กลายเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่ทฤษฎีใหม่นี้ชี้ให้เห็นว่าดวงอาทิตย์ที่อยู่ห่างออกไปนับล้านกิโลเมตรอาจจะเป็นตัวจุดชนวนหายนะใต้ฝ่าเท้าเราได้อย่างคาดไม่ถึงคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนร่วมไขปริศนาการปฏิสัมพันธ์ระหว่างโลกและอวกาศที่พิสูจน์ว่าในจักรวาลนี้ไม่มีอะไรที่ตัดขาดจากกันอย่างแท้จริงครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับดวงอาทิตย์ไม่ใช่ก้อนก๊าซที่สว่างนิ่งแต่มีกิจกรรมรุนแรงเกิดขึ้นตลอดเวลาโดยเฉพาะโซลาร์แฟลร์ซึ่งเป็นการระเบิดพลังงานมหาศาลที่ส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและอนุภาคประจุพุ่งมายังโลกด้วยความเร็วสูงกิจกรรมรุนแรงเช่นโซลาร์แฟลร์ขนาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศโลกมักเกิดขึ้นประมาณปีละครั้งแต่จะถี่ขึ้นในช่วงโซลาร์แม็กซิมัมตามวัฏจักรสุริยะ11ปีเมื่อพลังงานนี้เดินทางมาถึงโลกจะเกิดสภาวะพายุสุริยะซึ่งไม่ได้สร้างเพียงแสงออโรราที่สวยงามเท่านั้นแต่ยังมีพลังงานมากพอที่จะรบกวนระบบดาวเทียมการสื่อสารและโครงข่ายไฟฟ้ายิ่งไปกว่านั้นทฤษฎีใหม่จากนักวิจัยญี่ปุ่นกำลังชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมบนดวงอาทิตย์เหล่านี้อาจจะเป็นตัวจุดชนวนแผ่นดินไหวบนโลกได้อีกด้วยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกียวโตเสนอแบบจำลอง Capacitive Coupling โดยมองว่ารอยแตกของเปลือกโลกและชั้นบรรยากาศของโลกทำงานร่วมกันเหมือนตัวเก็บประจุของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่กักเก็บและปลดปล่อยพลังงานไฟฟ้าผ่านสนามไฟฟ้าโดยมีตัวนำ2แผ่นขั้นกลางด้วยฉนวนในงานวิจัยนี้ได้นำหลักการดังกล่าวมาเปรียบเทียบภายในเปลือกโลกบริเวณรอยเลื่อนที่มีน้ำอุณหภูมิและความดันสูงไหลเวียนอยู่เมื่อความดันลดลงไอออนที่ละลายในน้ำจะตกตะกอนเป็นอนุภาคไฟฟ้าขนาดเล็กทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นชั้นที่มีประจุไฟฟ้าขณะที่บนท้องฟ้าชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ซึ่งเต็มไปด้วยอิเล็กตรอนจะทำหน้าที่เป็นอีกขั้วหนึ่งของตัวเก็บประจุทั้งสองส่วนนี้เชื่อมโยงกันด้วยสนามไฟฟ้าเกิดเป็นระบบไฟฟ้าสถิตขนาดมหึมาที่เชื่อมระหว่างพื้นดินกับบรรยากาศชั้นบนตามปกติแล้วแรงที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวจะมาจากแรงบีบอัดของเปลือกโลกเองแต่แบบจำลองนี้อธิบายว่ากิจกรรมจากดวงอาทิตย์อย่างพายุสุริยะสามารถส่งผลกระทบลงมาถึงใต้ดินของโลกได้เมื่อเกิดโซลาร์แฟลร์ความหนาแน่นของอิเล็กตรอนในชั้นไอโอโนสเฟียร์จะเพิ่มขึ้นอย่างมากจนส่งแรงสะท้อนผ่านสนามไฟฟ้าสถิตลงมายังเปลือกโลกแรงนี้อาจสูงถึงหลายเมกะปาสกาลซึ่งเทียบเท่ากับแรงจากน้ำขึ้นน้ำลงหรือแรงดึงดูดของโลกและหากรอยเลื่อนนั้นมีความเครียดสะสมจนถึงขีดสุดอยู่แล้วแรงกดดันพิเศษจากท้องฟ้านี้จะกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้รอยเลื่อนแตกหักและอุบัติเป็นแผ่นดินไหวขึ้นในที่สุดการค้นพบนี้เปลี่ยนมุมมองต่อแผ่นดินไหวจากเดิมที่เชื่อว่าเป็นผลจากแรงภายในโลกล้วนๆทำให้กลายเป็นปฏิสัมพันธ์แบบ2ทางโดยในขาจากดินสู่ฟ้ากระบวนการสะสมความเครียดใต้ดินสามารถส่งผลให้ชั้นไอโอโนสเฟียร์เกิดความผิดปกติก่อนเกิดภัยพิบัติส่วนในขาจากฟ้าสู่ดินความปั่นป่วนบนท้องฟ้าจากดวงอาทิตย์สามารถส่งแรงสะท้อนกลับลงมาช่วยกระตุ้นการเกิดแผ่นดินไหวได้การศึกษาระบุว่าปรากฏการณ์นี้มักเกิดในพื้นที่ที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยาสูงหรือแนวรอยเลื่อนที่เปราะบางและมีน้ำอุณหภูมิและความดันสูงไหลเวียนอยู่เพื่อทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุโดยเฉพาะบริเวณที่มีความเครียดสะสมอยู่ในระดับวิกฤตเช่นรอยเลื่อนซานแอนเดรียสในสหรัฐอเมริกานอกจากนี้พื้นที่ในลัติจูดประมาณ35องศาเหนือซึ่งครอบคลุมประเทศญี่ปุ่นเช่นบริเวณคาบสมุทรโนโตะโทโฮคุและคุมาโมโตะและภูมิภาคอื่นๆในระดับเดียวกันรวมถึงบางส่วนของภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียนเช่นเกาะครีตประเทศไซปรัสตอนใต้ของประเทศตุรกีพื้นที่ชายฝั่งตูนิเซียและแอลจีเรีย
ยังเป็นบริเวณที่ได้รับผลกระทบจากโซลาร์แฟร์อย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีกิจกรรมธรณีวิทยาสูงและอาจอ่อนไหวต่อพายุสุริยะทำให้การปะทุมวลสารดวงอาทิตย์มีผลกระทบมากขึ้นทฤษฎีนี้เกิดจากการบูรณาการความรู้หลากสาขาตั้งแต่ฟิสิกส์พลาสมาวิทยาศาสตร์บรรยากาศและธรณีฟิสิกส์เพื่ออธิบายความผิดปกติในชั้นบรรยากาศที่มักตรวจพบก่อนแผ่นดินไหวครั้งใหญ่โดยหลักฐานที่น่าสนใจคือเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 7.6 ที่คาบสมุทรโนโตะเมื่อวันที่ 1 มกราคม ปี 2024 ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีพายุสุริยะรุนแรงเพียงไม่กี่ชั่วโมงโดยก่อนเกิดเหตุพบว่าชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ยุบตัวลงถึง 20 กิโลเมตรซึ่งบ่งชี้ถึงแรงดึงดูดทางไฟฟ้าระหว่างพื้นดินและท้องฟ้าที่เข้มข้นขึ้นนอกจากนี้ในช่วงเช้าตรู่ของวันเกิดเหตุยังพบความผิดปกติอื่นๆเช่นปริมาณของอิเล็กตรอนทั้งหมดของชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์พุ่งสูงขึ้นและการแพร่กระจายของคลื่นในชั้นบรรยากาศที่ช้าลงซึ่งล้วนเป็นผลจากการกระตุ้นโดยดวงอาทิตย์สำหรับกรณีคาบสมุทรโนโตะที่มีการสะสมความเครียดของเปลือกโลกและการเคลื่อนตัวของไหลใต้ดินอยู่ก่อนแล้วแรงกดดันไฟฟ้าสถิตจากท้องฟ้าที่สูงถึงหลายเมกะปาสกาลจึงทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นที่เร่งกระบวนการแตกหักให้เร็วขึ้นและนำไปสู่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในที่สุดทว่างานวิจัยนี้ไม่ได้บอกว่าดวงอาทิตย์คือสาเหตุเดียวของการเกิดแผ่นดินไหวแต่พิสูจน์ให้เห็นว่าความปั่นป่วนในชั้นบรรยากาศที่เกิดจากดวงอาทิตย์มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญในการเป็นตัวกำหนดว่ารอยเลื่อนที่สะสมพลังงานไว้เต็มที่แล้วนั้นจะเกิดการแตกหักจนกลายเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นเมื่อใดแผ่นดินไหวที่คาบสมุทรโนโตะส่งผลกระทบทางธรณีวิทยาอย่างรุนแรงโดยเปลือกโลกทางตอนเหนือยกตัวสูงขึ้นสูงสุดถึง 4 เมตรทำให้แนวชายฝั่งร่นออกสู่ทะเลไกลถึง 200 เมตรโดยเฉพาะบริเวณอ่าวมินาซุกิส่งผลให้มีพื้นที่ชายฝั่งเพิ่มขึ้นรวมประมาณ 0.46 ตารางกิโลเมตรความเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันนี้ทำให้ท่าเรือประมงอย่างน้อย 3 แห่งได้แก่มินาซุกิอิกิสุและโยชิอุระต้องแห้งขอดและใช้งานไม่ได้ทันทีเนื่องจากแนวหินใต้น้ำโผล่พ้นน้ำขึ้นมากลายเป็นพื้นราบชายฝั่งและลานหินแห่งใหม่นอกจากนี้แม่น้ำมินาซุกิยังมีความยาวเพิ่มขึ้นประมาณ282 เมตรเพื่อไหลผ่านดินที่เกิดใหม่มุ่งหน้าสู่ทะเลเหตุการณ์ครั้งนี้ยังมาพร้อมสึนามิสูง 1.0 ถึง 4.4 เมตรและดินถล่มมากกว่า 2,300 จุดทั่วคาบสมุทรซึ่งนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าพื้นที่ชายฝั่งที่เปลี่ยนรูปไปอย่างมหาศาลนี้จะต้องใช้เวลาฟื้นตัวและปรับสมดุลตะกอนดินอีกยาวนานกว่าจะกลับเข้าสู่สภาวะเสถียรแม้ปัจจุบันทฤษฎี Capacitive Coupling จะยังไม่สามารถพยากรณ์แผ่นดินไหวได้แม่นยำ 100% แต่พฤติกรรมผิดปกติในชั้นไอโอโนสเฟียร์ที่มักเกิดก่อนเหตุการณ์ใหญ่เสมอก็เป็นสัญญาณสำคัญสู่อนาคตโดยมีเครื่องชี้วัดหลัก 3 ประการคือประจุไฟฟ้าที่หนาแน่นขึ้นบนท้องฟ้าการยุบตัวของชั้นไอโอโนสเฟียร์ซึ่งในเหตุการณ์โนโตะปี 2024 เพดานท้องฟ้ายุบลงมาใกล้โลกถึง 20 กิโลเมตรเพื่อรักษาสมดุลไฟฟ้าสถิตและความเร็วของคลื่นไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ช้าลงเนื่องจากถูกแรงไฟฟ้าสถิตจากรอยเลื่อนใต้ดินดึงรั้งไว้ดังที่เคยพบในเหตุการณ์โทโฮคุปี 2011 และคุมาโมโตะปี 2016 สัญญาณเหล่านี้บ่งชี้ว่าโลกและอวกาศเชื่อมต่อกันเป็นวงจรไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่สร้างแรงกดดันมหาศาลลงสู่รอยแตกใต้ดินจนกลายเป็นตัวจุดชนวนในที่สุดสุดท้ายแล้วนักวิจัยเน้นย้ำว่าพายุสุริยะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงแต่ทำหน้าที่เป็นแรงผลักพิเศษภายใต้เงื่อนไขที่จำกัดมากคือรอยเลื่อนต้องมีความเครียดสะสมอยู่ในระดับวิกฤตก่อนแล้วเนื่องจากแรงกดดันจากชั้นบรรยากาศนั้นละเอียดอ่อนเทียบเท่าได้เพียงแรงดึงดูดโลกหรือแรงน้ำขึ้นน้ำลงเท่านั้นนอกจากนี้ยังต้องมีองค์ประกอบเฉพาะอย่างน้ำอุณหภูมิและความดันสูงใต้ดินเพื่อทำหน้าที่เป็นตัวเก็บประจุไฟฟ้าหากขาดปัจจัยเหล่านี้แรงจากพายุสุริยะก็ไม่สามารถส่งผ่านลงไปกระตุ้นให้เปลือกโลกแตกหักจนเกิดแผ่นดินไหวได้แม้ว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกียวโตจะพยายามเสนอความเชื่อมโยงใหม่ที่น่าสนใจแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาหลายท่านยังคงตั้งข้อสงสัยโดยชี้ให้เห็นว่าแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดขึ้นตามวัฏจักรสุริยะ 11 ปีอย่างชัดเจนหรือทำซ้ำได้อีกทั้งยังมีประเด็นเรื่องความบังเอิญเนื่องจากทั้งพายุสุริยะและแผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอยู่แล้วจึงมีโอกาสสูงที่จะเกิดซ้อนทับกันโดยธรรมชาติโดยไม่ได้มีอิทธิพลต่อกันเลย
ขณะที่วิกเตอร์โนริคอฟนักธรณีฟิสิกส์จากสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งรัสเซียมองว่าแบบจำลองนี้เรียบง่ายเกินไปและไม่ได้สะท้อนความซับซ้อนของเปลือกโลกโดยเฉพาะการไม่ได้คำนึงถึงแรงต้านทานไฟฟ้าของชั้นหินต่างๆซึ่งอาจลดทอนสนามไฟฟ้าก่อนจะส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวได้เขายังระบุด้วยว่าผลลัพธ์จากการสังเกตการณ์ในปัจจุบันยังไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนแนวคิดนี้ได้ทั้งหมดท้ายที่สุดแล้วทฤษฎี capacitive coupling จึงยังคงเป็นเพียงเส้นทางที่ถูกเสนอขึ้นซึ่งยังต้องรอการพิสูจน์ผ่านการสังเกตการณ์ที่แม่นยำและการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งกว่านี้ในอนาคต